โดยเฉพาะท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าท่านนะครับได้ทรงพระชนิพนธ์บทเพลงเยอะแยะมากมายนะครับรวมทั้งหมดมี44บทเพลงด้วยกันนะครับโดยเริ่มพระชนิพนธ์บทเพลงแรกตั้งแต่ยังทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระอนุชาธิราชนะครับขณะที่ทรงประทับศึกษาอยู่ที่กรุงโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะครับกล่าวกันว่าในช่วงนั้นนะคะบทเพลงพระราชนิพนธ์เป็นที่รู้จักนิยมยินดีในหมู่ประชาชนชาวไทยเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะโดยเฉพาะบทเพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็นนั้นจากข้อความตอนหนึ่งในหนังสือเขียนถึงสมเด็จโดยหม่อมราชวงศ์กิติวัฒนาปกมนตรีได้กล่าวว่าเพลงยามเย็นนี้ผู้ที่ได้รับฟังมักจะคิดว่าทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นในขณะที่ทรงพระราชอารมณ์รักแต่ก็ยังไม่ได้รับทราบข่าวคราวว่าทรงโปรดสตรีใดในขณะนั้นค่ะครับและเพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็นเนี่ยนะครับถ้าฟังดูแล้วก็จะเปรียบเสมือนเพลงที่เต็มไปด้วยความรักความคิดถึงนะครับจากชายหนุ่มคนหนึ่งที่ส่งความรักมาให้กับหญิงสาวที่อยู่ห่างไกลนั่นเองนะครับนี่คือความหมายของบทเพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็นนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับเราก็จะอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์บทนี้มาขับร้องณเวทีแห่งนี้นะครับบรรเลงเปียโนนะครับโดยคุณศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรให้เสียงแซกโซโฟนนะครับโดยคุณเทวันทรัพย์แสนยากรและขับร้องนะครับโดยคุณดนชัยบุญยรัตเวชนะครับและในเวลานี้นะครับก็ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติรับชมและรับฟังบทเพลงพระราชนิพนธ์นี้ได้เลยครับThank you.
the hill and gets the palm tree. Happy, my love, at sundown. To sundown, the multicolored dancing sunbeam brightly shines on in my heart's dream of the one I love at sundown. The birds come to their nest. World stays to rest, and so do I, and so do you. Till sundown, when Spanish sings the sun comes twilight, days gone are greets that cool night. Happy be my love at sundown, from the cloud when you cool down me by, night will take when you cool station. I'm a great cool night. Happy be my love at sundown. ครับที่จบไป